ป่าไม้คือบ้านของสรรพชีวิตแค่ประกายไฟเดียวอาจทำลายทุกสิ่งในพริบตาไฟป่าไม่เพียงทำลายป่าแต่ยังส่งผลต่อสัตว์ป่าสภาพภูมิอากาศโลกและเกิดมลพิษทางอากาศไฟป่าส่วนใหญ่เกิดจากมนุษย์ทั้งตั้งใจและไม่ตั้งใจแต่เราทุกคนสามารถช่วยกันป้องกันได้มาร่วมกันป้องกันผืนป่าโดย3วิธีง่ายๆ 1. เฝ้าระวังแจ้งเตือนอย่างรวดเร็ว 2. ทำแนวกันไฟและ 3. งดเผาป่าทุกคนมีส่วนร่วมในการป้องกันผืนป่าของเราร่วมมือกันวันนี้เพื่อป่าไม้ที่ยั่งยืนของเราต้องการฮีโร่และฮีโร่คนนั้นคือคุณ